บนโซเชียลแชร์12อาหารที่ห้ามกินตอนท้องว่างไม่ดีต่อกระเพาะอาหารและสุขภาพตั้งแต่สับปะรดน้ำชาเครื่องดื่มเย็นหรือแม้แต่กล้วยชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับอาหารห้ามกินตอนท้องว่างที่แชร์เหล่านี้จริงไหมครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ถึงกับห้ามนะครับอาหารห้ามกินตอนท้องว่างที่เขาแชร์มีดังนี้ครับ 1. สับปะรดเขาบอกว่ามีเอนไซม์กัดกระเพาะมีส่วนก็คือผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวครับพวกนี้มีความเป็นกรดถ้าเราทานตอนท้องว่างโดยเฉพาะคนที่มีโรคกระเพาะอยู่เดิมเนี่ยอาจจะระคายเคืองได้ 2. วิตามินเขาบอกหากกินตอนท้องว่างร่างกายจะดูดซึมวิตามินไม่ทันโดยมากวิตามินนี้ก็ควรทานในช่วงพร้อมอาหารแต่ว่าการทานในช่วงท้องว่างก็ไม่ถึงกับทำให้ร่างกายไม่ดูดซึมนะครับกินตามฉลากที่วิตามินแนะนำน่าจะดีที่สุด 3. น้ำชาเขาบอกดื่มตอนท้องว่างทำให้ใจสั่นคงมีคาเฟอีนนะครับในคนที่มีความไวต่อคาเฟอีนเนี่ยเมื่อทานตอนท้องว่างอาจจะรู้สึกใจสั่น 4. กระเทียมเขาบอกสารที่อยู่ในกระเทียมจะทำให้กระเพาะระคายเคืองตัวกระเทียมเองมีกลิ่นหรือรสชาติที่อาจจะระคายเคืองได้คือถ้าทานตอนท้องว่างอาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะหรือว่ารู้สึกท้องอืดได้ 5. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาบอกหากดื่มตอนท้องว่างจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอาจรุนแรงถึงเสียชีวิตแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าไม่ได้มีอาหารที่เรารับประทานไปก่อนก็จะดูดซึมอย่างรวดเร็วก็แอลกอฮอล์เองก็จะไปกดการแปลงแป้งเป็นน้ำตาลในร่างกายบางคนที่ดื่มเหล้าหรือแอลกอฮอล์อย่างเดียวโดยที่ไม่กินข้าวเนี่ยเกิดน้ำตาลต่ำเป็นอันตรายได้จริงครับเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ควรที่จะดื่มตอนท้องว่างนะครับ 6. เครื่องดื่มเย็นเขาบอกหากดื่มตอนท้องว่างจะทำให้เป็นโรคกระเพาะได้บางครั้งรู้สึกว่าดื่มน้ำเย็นจัดลงไปแล้วมันวาบๆในท้องก็เป็นการรับอุณหภูมิของกระเพาะเฉยๆแต่ว่าเมื่อเข้าไปในร่างกายแล้วน้ำก็จะปรับอุณหภูมิให้เท่ากับอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ถูกดูดซึมไปตามปกตินะครับไม่ถึงกับว่าความเย็นนั้นจะทำให้เป็นแผลหรือระคายเคืองแต่อย่างใด 7. มันเทศเขาบอกมีเอนไซม์ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในทางเดินอาหารตัวมันเทศเองเนี่ยก็เป็นอาหารที่ทำให้มีแก๊สในลำไส้สูงทานแล้วมีอาการท้องอืดเนี่ยได้ไม่ว่าจะกินตอนท้องว่างหรือท้องไม่ว่างก็ตาม 8. น้ำตาลหรืออาหารรสหวานเขาบอกหากกินตอนท้องว่างจะส่งผลต่อการดูดซึมโปรตีนการดูดซึมของน้ำตาลกับโปรตีนนี่มันแยกกันเพราะฉะนั้นคงไม่จริงนะครับ 9. ส้มเขาบอกรสเปรี้ยวของส้มจะทำให้กระเพาะระคายเคืองก็คือมันมีความเป็นกรดอยู่บ้างในบางคนที่มีความเซนซิทีฟเป็นโรคกระเพาะอยู่เดิมทานแล้วอาจจะระคายเคืองแต่ในคนส่วนใหญ่ที่อาการปกติสบายดีเชื่อว่าการทานส้มตอนท้องว่างก็คงไม่ถึงกับห้ามนะครับ 10. กล้วยเขาบอกหากกินตอนท้องว่างจะทำให้ท้องอืดขึ้นกับแต่ละบุคคลขึ้นกับชนิดของกล้วยความสุกความดิบด้วยครับคือบางคนทานกล้วยโดยเฉพาะพวกกล้วยหอมกล้วยที่สุกจัดๆเนี่ยบางทีทานแล้วรู้สึกท้องอืดแต่ว่าอันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับว่าท้องว่างหรือว่าไม่ว่างนะครับแล้วก็คิดว่าคงไม่ถึงกับห้ามรับประทาน 11. มะเขือเทศเขาบอกมีสารทำให้กรดเกลือจับตัวเป็นก้อนอาจทำให้กระเพาะอุดตันเกิดท้องอืดท้องเฟ้อได้คือมีความเป็นกรดอยู่อาจจะระคายเคืองได้ในบางคนที่มีความเซนซิทีฟแต่เรื่องกรดเกลือเป็นก้อนแล้วก็อุดตันกระเพาะนี่คงจะไม่จริงสุดท้าย 12 ลูกพลับเขาบอกหากกินตอนท้องว่างจะกระตุ้นกระเพาะหลั่งกรดมากบางท่านรับประทานแล้วอาจจะรู้สึกท้องอืดหรือว่ามีลมในท้องนะครับแต่ว่าคงไม่ถึงกับห้ามทานตอนท้องว่างนะครับสรุปแล้ว 12 อาหารห้ามกินตอนท้องว่างนี่เป็นยังไงครับมีข้อที่ควรแชร์เรื่องเดียวคือแอลกอฮอล์ไม่ควรดื่มตอนท้องว่างส่วนเรื่องอื่นๆไม่ถึงกับห้ามนะครับนอกจากเลือกอาหารดีมีประโยชน์แล้วการทานอาหารให้ตรงมื้อไม่ปล่อยให้ท้องหิวก็สำคัญกับสุขภาพนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์พวกเราชาวโซเชียลต้องมีสติอย่าแชร์แค่สนุกเพราะจะทำให้แตกตื่นสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์